สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนนะพี่น้องเด้อสบายดีย่ำสวยๆพี่น้องกับมื้อนี้พี่น้องบ่าวสีกาสิไปสอนลักพวกพี่น้องสิไปสอนลักพวกกับคุณแม่แล้วกะพี่น้องหน้าใกล้พี่น้องแม่สาวดอกอ้อแล้วกะแม่สาวปูเพิ่นพี่น้องกะจักสิมาเมื่อวานพี่น้องคุณแม่เพิ่นชวนมาหาสอนพี่น้องสอนลักพวกคนว่าแต่ว่าพอได้แกงกินตอนเช้าบ่ประมาณเห็นตอนเที่ยงพี่น้องกินซุ่มลมซุ่มแซวกินหลายคนแซ่บพี่น้องสอนอยู่ไหนาพี่น้องโอเคพี่น้องติดตามรับชมเบิ่งว่าสิมาในประมาณพี่น้องสอนหมักเลยจะได้แห่งมานคุณโฉมเนาะเนาะยังแมงขีตาควายเนาะมีทางยางใช่จะตามมาข้อกินเพื่อนกินเมื่อเลยเนี่ยตามมาข้อสอนบาทนึงพี่น้องใช่บาทหนึ่งโอ้ในลายตัวเติบพี่น้องบาทหนึ่งนี่มาหันดูพี่น้องสบายดีพี่น้องวันนี้ก็มาสอนพวกเป็นเที่ยงพี่น้องรุ่นบาทที่สองพี่น้องลากบาทที่สองบาทที่สองแค่จะโตแหละสรุปแล้วหัวกบว่าเราพูดนี่ไงได้สามตัวเลยพี่น้องโอ้มันได้หลายตัวอยู่เก็บเล็กเก็บหน่อยพี่น้องสิละสี่หาตัวปูนี่เอาไม่เลยเอาใช่ไหมไม่ใช่นี่ทางยางเด็กตัวเขาสอนไปแล้วเศร้านี่นะประมาณบันไดพี่น้องนี่งานบันไดเฮ้ยใช่บันไดเทเลตัมโตลองสอนทึ่งเลยรุ่นบัตรที่สามพี่น้องบัตรที่สามง่ายเป็นให้ไหมพี่น้องนี่สอนกับใกล้บ้านพี่น้องนี่โอ้ให้น้ำลายสิมีอยู่จังนี่ให้นี่บัตรที่สามพี่น้องเนาะเว้นบัตรที่สองรุ่นบัตรที่สามพี่น้องจะมาแห้วไปจ้ะเฮ้ยนี่เบอร์สีโอ้มีแล้วตัวนี้ไฟเดอร์ป่ะไฟป่ะมาเผาเอาพี่น้องเป็นคุ้มขั้นพุ่นอะถ้าเก็บเอาว่าเดียวเพราะปลาเขาแบบย้อมออกนอกปลาเนาะอันนี้มันเป็นหวกเลยมันใหญ่เนาะมันจนเกิดตีนพี่น้องแล้วพวกกบวะแล้วพวกกบพี่น้องตัวอะไรมันเกิดกันจนเกิดตีนพี่น้องจนแดนตัวเนาะน้ำลายเป๊ะป้าป้าน้ำโลมดิกินไปกินโลมโอ้ให้หน้ากับเป็นน้อยให้หน้ากับเนาะกว้างวะโอ้ขี้อะไรแค่นี่ขี้นะโอ้เล็บเลยพี่น้องมันอยู่นี่นี่รวมมิดได้นี่เฮ้ยดื่มเอาน้ำมันเสร็จกูนี่โอ้นี่ห่วงนะโอ้ไหลนี่ตัวใหญ่ๆนี่นี่ตีแล้วตัวมันเลยพี่น้องนี่ไล่อยู่พอดีหัวกบโอ้พอได้กินได้ซ้ำนี่ได้เดี๋ยวไปนี่ส่วนนี้4 บาทได้ซ้ำนี่ใครอยู่ได้หลายซ้ำนี่แต่เถื่อโอเคอยู่เห็นซ้ำนี่แต่เถื่อนะแต่เถื่อได้หลายซ้ำน้ำพวกได้นี่บ่ดีแล้วมาเจ้าบอกกระชอนดีแล้วให้แจ็คคำว่ากระสอนนะฮะพี่น้องตัวใหญ่พี่น้องตัวนี้นี่ขาวจนพูนอยู่กระสอนขึ้นอยู่ผมเจ้าว่าก็เยอะปล่อยตายยังไม่ชิวเลย ไห้นี่เขาเจ้าเพิ่นปล่อยปลาพี่น้องไห้นี่
ใช่มันได้ใช่มันทั้งได้ทั้งปลาได้ทั้งพวกไอ้เพิ่น ขึ้นคอยกระสอนได้กินนี่เจ้าเว้าสิก็ล็อก อ้าวเพิ่น อุ้ยเมื่อยได้พี่น้องก็กระสึกกระเซ้า อ้าวบดเพิ่นดับนายใช่ ลำบ่แล้ว เราไปถ่ายดิปลากัน ตายบ่น่ะ น่าจังหวะเนาะ ปลา บัดไทยลำนะได้เฮ้ยตายก็เรื่องของมัน เนาะนี่ได้ได้พี่น้องเอ้ยนี่ ชมน้ำหวานนี่เนาะ บาทหนึง ใส่เผ็ดคือบ่ให้ สาวสวยรูปใหญ่เป็นไงบัตรที่สี่พี่น้องเอ้ยคุณแม่สอนมันนี่บัตรที่สี่แล้วคือหมอลงตามอีกได้ไหมอยู่ในสอนของพี่น้องบัตรที่สี่มาโนมานพี่น้องเบิ่งน้ำกันบาทที่สี่โอ้มีหอยเนาะ นี่หอยเชอรี่หอยเชอรี่กับนี่ หอยเชอรี่ ขึ้นเทิง โอ้หอยกับ2 หน่วย กระปล่อยบ่ มันไม่ปล่อยแต่ว่ามันขึ้นมันเองเนาะมาอีกแล้วมันจะ ขึ้นเทิงเฮ้ย เอานี่ก็ได้อีกวะเพื่อจะขึ้นมาเทิงวะนี่บาทที่สี่ กระ พี่น้อ ถึ ง งซ้ำนี่แหละคนสอนเลยดิ สอน หอยเอา หลายคนเนาะมีตัวใหญ่ๆนี่เนาะโอ้นี่พี่น้องโอ้ตัว เมื่อยได้พี่น้องเลยกระสึกกระเซ้า มีตัวใหญ่เกิดตีนพี่น้องเลยนี่นี่หัวกบน่ะโอ้มีตัวขาวช่วยเนาะอันตัวน้อยๆนี่เบาใช่นึกว่าเขียดบ่ มันกระตะมูก คือเอารถขมบ่เอาแต่ดูแล้วหัวกบพี่น้องเลยแล้วหัวเขียดบ่เอาคือเอาเนี่ยว่าเก็บเอาไว้ได้มันใหญ่อยู่ คือเอาเนี่ยไม่สนเนี่ยเก็บเอาเลยมันใหญ่ มูกมันเนาะเฮ้ย บัตรที่5พี่น้องเอ้ยไม่ได้เขานี่ก็ไม่ได้เขาเอาแบบตัวนี้สุดก่อนได้จะช้อนรับแล้วพูดนี่ก็เขาคอกลางบัดนี้บัตรที่5พี่น้องเอ้ยนี่ที่5จะสิได้หรือบ่หากบัตรที่4กินนี่ก็พอละอยู่ตัวกินนี่พอละกินพี่น้องเอ้ยพอละจะ พี่น้องเลยถูก นี่ขึ้นนี่โอ้มาเลยนี่กะปาดพี่น้องนี่อีสวยมีโอ้มีไล่หอยนี่กระปูกับพี่น้องเอ้ยหอยตายหน่อยนี่ใส่แต่มะข้อเนาะคือว่าได้กินเรื่อยเลยปูกะท้องนี่มีแต่เมียพญาได้จังหน่อย ในพญา กินแต่กระปูพี่น้องเอ้ย กินแต่กระปูดิบแค่ชั่วมะคอ ตำมักต้องดิ ตำหมักต้องก็ใส่กระปู นี่ก็ครับ ล่ามเป็ดกระตัวเลือด กินแต่ของดิบๆดิ โอ้ตัวใหญ่ครับอันนี้พี่น้องรุ่นบัตรที่6ต่อไปพี่น้องสิมานดูวะบัตรที่6พี่น้องเอ้ยรุ่นต่อไปสิมานอยู่บ่บัตรที่6พี่น้องคนแม่ครับเมษาโปดพี่น้องบัตรที่6มีวะนี่โอ้บัตรที่6กับพี่น้องเลยสอนแต่ละเทื่อนะบ่ได้เสียเที่ยว ตกว่าแดด บ่ได้เสียเที่ยวพี่น้องสอนแต่ละเทื่อนี่ปาดโต จะสวยอยู่ ตะปูก็มีพี่น้องเลยตะปูน้อยใช่ไหมเนาะบัตรที่6นี่พี่น้องมานพี่น้องบัตรที่7เอาไปสอนเลยเนี่ยจริงให้สิไปปล่อยปลาตอนยังทันได้ดำนา คุณแกไว้โฉดเลยเนาะให้หน้าคุณจะเห็น ผมก็เบิดกิโลนะ บัตรที่7แบบโอ้ยพักเลยนี่แกนี่
โอ้ยอยู่ขาวจุนพูนอยู่ มันกระโดดสูง ตัวหลายคนเดียวกันเนาะ นี่กระพูนะขาละ ไปมามันแก่นั่นเลย ได้เอาในผงมาให้เขา ตัวหมดพี่น้องหนึ่งมาที่8พี่น้องเลย3 คนพี่น้องเลยเปลี่ยนกันสอนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา น้องงานขนมไอ้เทียมกัน ถ้าว่าคุณแม่ล่มพี่น้องเด้อ ถ้าว่าคุณแม่ล่ม ฮัดกระดัง ล่มหมดผูกคัดกระยางข้างนอกเฮียวัดเนี่ยโอ้ยเรียมัวพออยากกันขึ้นในใจยองนักกีตมอีกเล่ดเจอตายแล้วไปยางซิงล่มไปส่วนแข่งกันลอยเหรอ น้องแบบนี้แล้ว หมานคือเก่าพี่น้องเอ้ยสอนกับไปกับมากะว้าตัวหกกบพี่น้องเอ้ยมาเลยพี่น้องเลยมาสอนพวกน้ำกันพี่น้องมาเนี่ยโอ้คุณแม่มานครับพี่น้องมาเนี่ย สอนกินบะกินง่ายสิ สอนกินเที่ยงแกงกินพี่น้องเกี่ยวกิน อึดเด้มอึดเลยอ่ะมันบัดหลายคนมาเนี่ย บ้านบาสีอึดไม่กินเลย เจียวอันพวกกบติเอ๊ะ เจ๊ยังหมดกบ ลงมาให้ไหมพี่น้องเอ้ยให้นี่ป๊อดต้องบักไงพี่น้องให้นี่โอ้โหโอ้ลงมาใหญ่เพิ่นก็ยังขอมเลยพี่น้อง นี่ก็บอกไหน ให้นี่คือใส่เนาะ หักบ้อนอยู่แล้วจะทำไงได้บ้อน บ้อนกับแมงกับตากล้วยจ้ะ ปล่อยไปแล้วพี่น้องเนี่ยน้องไปแค่ย่างไปเมื่อยกับ แต่ว่าเหยียบอัน ล่มเนาะ เริ่มอยู่แล้ว ไว้กินเที่ยงนั่นน่ะ คืออยู่บ้านไงเนี้ย หยุดขึ้นมาว่าจังไงเต้นกับครบเกิด แล้วก็เป็ดบ่ โอ้ตัว เลี้ยงพี่น้อง อาจจะบ่ซ้ำให้ถึงเนาะ ทำลายบ่ทราบที่มันเนี่ย บ่ซ้ำให้ถึงให้นี่ Ừ. หักแมงอะไรยังนี่ ไป อ๋อไปเสียๆแมงคิดยังวะ นี่กระตา แมง คุ้ย ขสาน นี่กระสานด้วยนี่เต่าน้อย แมงตะตาน้อยบ่ หอมหอมข้าวจักติ อ๋อตัวนี่อ่ะมันมีแต่แล้วพวกเขียดแต่หมูพี่น้องเอ้ยมันบ่มีแต่พวกกบมีแต่พวกเขียดแต่หมูวันให้ถึงวันมันมีแต่พวกกบเนาะ ไปชอนข้างล่างเลย ลงทางน้ำลึกผู้คันบ่ถือกะลำเก่าให้เก่านี่แหละคือถืออยู่อ่ะรุ่นให้นี่พี่น้องเอ้ยน้ำลายซ้ำคันว่าถือกะคันว่ามันมีกะมันถือพี่น้องคันบ่มีกะมันบ่ถือ เบิ่งพี่น้องมานบ่เนาะให้นี่เนาะมารุ่นเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย มือ เสาเครื่องยอดพี่น้องมื้อ80,000มื้อละ200ก็ เข่าเขามีเครื่องหยอดเข่าได้เงิน จักได้เนาะ คนหยอดลายเลย มันบ่มีน้ำเนาะป๊าดตัวพี่น้องเอ้ยโอ้ขักเกยนี่นี่โพดโพละพวกพี่น้องเอ้ยป๊าดตัวหักละพวกขีดแต่หมูเนาะ แมงขี้หูแต่แมงขี้ตา ไม่ขี้หูไม่ขี้ตาพี่น้องเอ้ย แมงขี้หูแมงขี้ตาแมงขี้ควายบ่ ให้เป็นพวกกบเด้เนาะก็สวย แมง นี่ ขี้ควายก็มีมีแต่จะพวกจมูกลายกู มีแต่พวกขีดแต่หมูพี่น้องเอ้ยแม่ว่ามันขมมันนะ ผมมาช่างโดกไปโชยอยู่ได้มันหังบ่มีอันใช่นะ ผมยิงใส่ จะมีอันปนนะเว้ย อันแล้วพวกเขียดนี่ สักเลย อ๋อครับพี่น้องไงสวยอยู่สอนเด้ มีถึงดังใช่ป่ะทง ผมมีแล้ว ต้องการวิตามินได้แล้วเลยได้กินนะดังมากนะปุ๊บ หักเลยดิอ่ะบาทต่อไปพี่น้องให้เก้าให้เดิมฮะ บ
แต่ผมมีน้ำเพิ่นเนาะ น้ำหน้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนี่ยมันเป็นหน้าบ้านพี่น้องอันนี้น้ำมันไหลลงมันจะมีน้ำพี่น้องแต่เพิ่นบ่มีก้าวันนี้ พวกลาแค่เซลวันนี้ขันไปหกกันนี่ได้เซล ภายในไม่มีสิตะโมให้น้องทรงนี่มันมีแม่กบ เซลเนี่ยไม่เป็นปีแล้วก็นะเฮ้ย มาลุ้นเบิ่งพี่น้องว่าเสียดายบ่ชัวบ ป้าจะหัวกบคือยังไงพี่ถามน้อง โอ้เราพวกกบพี่น้องเอ้ย ได้ถืออยู่ได้บัตรนี่ไง พวกกบพวกเขียดวันนี้มารวมตัวกันวันนี้ ถือกลัวกินหนีอยู่ได้เฮ้ย โอ้ขัดกวาดโตนี่คือช่วยอยู่ข้างใน อู้ในพี่น้องเอ้ยสวัสดิ์ความงาม ฟ้าโตกบเขียดพี่น้อง เปิดถึงคน โอ้ตัวนี้ก็เป็นไงอ้วนนี่ตัวนี้ ทูนี่ออกไปเลยไป ฟ้าโตมานพี่น้องเอ้ยวันนี้ส่วนหัวกะ ตัวนี้ใช่ไหม น้องอ้วนผุยอยู่ สิเป็นปีนได้สิตัดเลย ตัดหา นี่พี่น้องเอ้ยทั้งพวกก็ได้พี่น้องเอ้ยอันนี้จะเป็นทั้งพวกกบตัวนี้ฟ้าโตมานคักพี่น้องเอ้ยวันนี้ ทั้งตะหัวทั้งหอยพี่น้อง หอยก็ได้พี่น้องทั้งพวกก็ได้ใช้อันทั้งพวกเขียดด้วยค่ะ บ่ได้เอาตะ ทั้งพวกเขียดตะกี้บ่เอาพี่น้องประเทศลายเดซออนคุณแม่ได้เอาวันนี้ก็โอเคนะพี่น้องสเก็ตภาพบรรยากาศไปส่วนนี้พี่น้องถ้าติดตามชมคลิปต่อไปเลยพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้อง ดีพี่น้อง ขอบคุณวัดสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปบ่าวสีแล้วพี่น้องเด้อเข้ามารับชมแล้วก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าให้ได้ความขายอย่าให้มีสุขภาพแข็งแรงเบิดทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปบ่าวสีสบายดีพี่น้องพบกันคลิปใหม่พี่น้องเด้อหาสอนน้องพวกพี่น้องบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาสบายดี